รรมสดุดี146ข้อที่1ถึงข้อที่10พระธรรมสดุดีบทที่146ตั้งแต่ข้อที่1ถึงข้อที่10ในเวอร์ชัน1971นะครับผมจะอ่านให้พี่น้องฟังและพี่น้องดูตามนะครับจงสรรเสริญพระเจ้าเถิดจิตใจของข้าพเจ้าเอ๋ยจงสรรเสริญพระเจ้าเถิดข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระเจ้าตราบเท่าที่ชีวิตที่ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่ข้าพเจ้าจะร้องเพลงสดุดีถวายพระเจ้าของข้าพเจ้าขณะที่ข้าพเจ้ายังเป็นอยู่อย่าวางใจในเจ้านายในบุตรของมนุษย์ซึ่งไม่มีความช่วยเหลืออยู่ในตัวของเขาเมื่อลมหายใจของเขาพรากไปเขาก็กลับคืนเป็นดินในวันเดียวกันนั้นความคิดของเขาก็พินาศคนที่ผู้อุปถัมภ์ของเขาคือพระเจ้าของยาโคบก็เป็นสุขคือผู้ที่ความหวังของเขาอยู่ในพระเจ้าของเขาผู้ได้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกทะเลและบรรดาสิ่งของที่อยู่ในนั้นผู้รักษาความสัตย์สุจริตไว้เป็นนิจผู้ทรงประกอบความยุติธรรมให้แก่คนที่ถูกบีบบังคับผู้ประทานอาหารแก่ผู้ที่แก่คนที่หิวพระเจ้าทรงปล่อยผู้ถูกคุมขังให้เป็นอิสระพระเจ้าทรงเบิกตาของคนตาบอดพระเจ้าทรงยกคนที่ตกต่ำให้ลุกขึ้นพระเจ้าทรงรักคนชอบธรรมพระเจ้าทรงเฝ้าดูคนต่างด้าวพระองค์ทรงชูลูกกำพร้าพ่อและหญิงม่ายแต่พระองค์ทรงพลิกทางของคนอธรรมพระเจ้าผู้ทรงครอบครองเป็นนิจสิโยนเอ๋ยพระเจ้าของเธอจะทรงครอบครองทุกชั่วชาติพันธุ์จงสรรเสริญพระเจ้าเถิดในเช้านี้ผมอยากจะเทศนาในหัวข้อว่าจงวางใจในพระเจ้าหรืออีกความหมายหนึ่งก็คือว่าฝากชีวิตไว้กับพระเจ้าพี่น้องครับทำไมจึงเป็นสิ่งที่ฉลาดที่เราจะวางใจในพระเจ้าและไม่วางใจมนุษย์เพราะอะไรครับเพราะว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่และสมควรได้รับการไว้วางใจในชีวิตของเราคนที่ฉลาดเขาจะเลือกวางใจในพระเจ้าเพราะอะไรครับเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่มีสติปัญญาที่สูงส่งและมีสติปัญญาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแผ่นดินโลกและแผ่นดินสวรรค์ผู้เชื่อผู้ที่เป็นลูกของพระองค์จึงสามารถขอจากพระองค์ได้เพื่อเราทั้งหลายจะมีสติปัญญาในการดำเนินชีวิตและเราจะไม่ไว้ใจวางใจในมนุษย์มีใครบ้างครับที่เคยวางใจในมนุษย์เคยไว้ใจกับมนุษย์มีใครบ้างครับมีหลายคนนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เราจะรับความล้มเหลวกลับมาถูกไหมฮะเพราะว่าบางอย่างก็สำเร็จแต่มีหลายอย่างที่ไม่สำเร็จแต่เมื่อเรามาถูกเลือกให้มาเป็นลูกของพระเจ้าแล้วในเช้านี้ผมอยากจะหนุนใจให้พี่น้องวางใจในพระเจ้าฝากชีวิตของท่านไว้กับพระเจ้าเพราะว่าชีวิตของมนุษย์เรามันไม่ยั่งยืนครับเดี๋ยวก็ทุกคนก็หนีความตายไม่พ้นต่อให้เป็นคนรวยคนจนหรือว่ามีความสามารถมีความรู้มีความเก่งมีความเฉลียวฉลาดมีอำนาจสูงส่งแต่ทุกคนก็หนีความตายไม่พ้นเราไม่รู้ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ในวันพรุ่งนี้หรือไม่แต่ถ้าเราฝากชีวิตไว้กับพระเจ้าพระองค์จะดูแลชีวิตของเราจนถึงวันสุดท้ายแห่งโลกนี้และก็ในท้ายที่สุดเราก็จะได้ไปอยู่กับพระองค์ในแผ่นดินสวรรค์นี่คือความหวังของคริสเตียนนี่คือความหวังของพวกเราซึ่งเป็นลูกของพระเจ้าดังนั้นเราควรจะวางใจในพระเจ้ามากกว่าวางใจในมนุษย์พระคัมภีร์ในข้อที่1นะครับจงสรรเสริญพระเจ้าเถิด
นั่นหมายถึงว่าพระเจ้าของเราสมควรแก่การสรรเสริญที่เราร้องเพลงก็คือการสรรเสริญพระเจ้าที่เราอธิษฐานสรรเสริญพระเจ้านี่คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการจากชีวิตของเราพระองค์ต้องการให้ลูกของพระองค์สรรเสริญเพราะอะไรครับเพราะว่าพระองค์สมควรแก่การสรรเสริญมันไม่มีเหตุผลที่ว่าอย่างอื่นแต่พระเจ้าสมควรแก่การสรรเสริญดังนั้นการสรรเสริญเมื่อเราสรรเสริญจึงเป็นการที่เรากำลังทำให้พระเจ้าชอบพระเจ้ากำลังมองดูและชอบลูกๆของพระองค์ในการสรรเสริญพระองค์พี่น้องครับในสดุดีบทนี้เป็นการเชิญชวนให้เราวางใจและเข้ามาสรรเสริญพระองค์สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาเราพูดพร้อมกันครับสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาเป็นภาษาฮีบรูนะครับแปลว่าสรรเสริญพระเจ้าเราพูดสรรเสริญพระเจ้าเรากำลังพูดว่าฮาเลลูยาเช่นเดียวกันดังนั้นในเช้าวันนี้เราได้ภาษาฮีบรูเป็นคำนะฮาเลลูยาแปลว่าสรรเสริญพระเจ้าเพราะเหตุใดถึงเราจึงต้องสรรเสริญพระเจ้าผู้เขียนสดุดีในบทนี้นะครับบอกว่าจิตใจของข้าพเจ้าเอ๋ยจงสรรเสริญพระเจ้าก็แสดงว่าเขาเห็นถึงความยิ่งใหญ่การช่วยกู้ของพระเจ้าและเขาเห็นถึงพระบารมีของพระเจ้าเขาจึงเข้ามาสรรเสริญพระเจ้าดังนั้นถ้าท่านเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าถ้าท่านเห็นถึงพระคุณของพระเจ้าท่านต้องสรรเสริญพระเจ้าให้มากขึ้นพี่น้องครับถ้าเรารักพระเจ้าเพียงแค่ปากอย่างเดียวไม่ได้เราจะต้องสรรเสริญพระเจ้าและพิธีกรรมของเรานะครับจะเรียกพิธีกรรมก็ใช่นะครับหรือว่าจะเรียกการนมัสการก็ใช่นะครับแต่พิธีกรรมของเราเป็นพิธีกรรมที่มีชีวิตเพราะว่านะครับเรากำลังถวายตัวถวายชีวิตถวายคำสรรเสริญให้กับพระเจ้าอย่างที่ก่อนหน้าที่จะมีโอกาสก่อนนมัสการก็คุยกับพี่เดชนะครับก็บอกว่าสมัยเมื่อปีเดิมเขาจะต้องใช้สัตว์นะครับพวกแกะพวกแพะอะไรต่างๆเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยการเผาแล้วก็ถวายกับพระเจ้าแต่ปัจจุบันนี้ในพระคัมภีร์ใหม่พระเยซูคริสต์เสด็จเข้ามาเพื่ออะไรครับเพื่อจะให้เราทั้งหลายถวายตัวของเราเป็นเครื่องบูชาหมายถึงว่าชีวิตของเรานั้นมันมีค่ามากกว่าสัตว์แพะแกะต่างๆที่เขาไปถวายในอดีตด้วยซ้ำไปดังนั้นชีวิตของเราจึงมีคุณค่ามากในสายพระเนตรของพระเจ้าถ้าเรามีคุณค่าแล้วและเราบวกกับการสรรเสริญพระเจ้าเข้าไปคุณค่ามันจะสูงขึ้นเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพระเจ้ามองเราพระองค์รักเราอยู่แล้วพระองค์ให้คุณค่ากับเราแล้วแต่ถ้าเราทำสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยคุณค่านั้นจะสูงขึ้นมันจะสูงจนทำให้พระเจ้ารักและต้องการสัมผัสและเติมเต็มในชีวิตของเราพระเจ้ารักคนที่สรรเสริญพระเจ้าพระธรรมบทนี้นะครับผู้เขียนบทนี้บอกว่าข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระเจ้าข้อที่2นะครับตราบเท่าที่ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่เขาเลือกที่จะสรรเสริญพระเจ้าแม้ว่าเขาจะมีการงานแม้ว่าการงานของเขาในโลกนี้มันจะยุ่งหรือว่าธุรกิจของเขามันจะยุ่งมากมายสักเท่าไหร่ก็ตามเขาจะจัดเวลาในการสรรเสริญพระเจ้าเขาจะสรรเสริญพระเจ้าไม่ขาดเพราะอะไรครับเพราะว่าเขามีปากคนหูหนวกพันธกิจของคนหูหนวกที่เป็นคริสเตียนนะเขามีปากสรรเสริญพระเจ้าแม้ว่าเขาฟังไม่ได้แต่เขาก็มีปากที่จะสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าทรงพอพระทัยคนเป็นใบ้ก็สรรเสริญพระเจ้าได้แม้ว่าเขาพูดไม่ได้แต่ใจของเขามันพูดได้นะครับดังนั้นเราซึ่งมีหูดีมีปากที่พูดได้เราควรจะทำมากกว่าคนเหล่านั้นอาเมนนะครับเราควรจะสรรเสริญพระเจ้าตื่นขึ้นมาโอ้สรรเสริญพระเจ้ายังมีชีวิตอยู่โอ้ผมเจ้าทุกเช้านะขอบคุณพระเจ้าที่ผมยังมีชีวิตอยู่ผมก็จะจับหน้าตัวเองนะครับโอ้มันไม่ใช่ฝังไปแล้วนี่เรามีชีวิตอยู่ขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการมีชีวิตอยู่ก็เป็นพระพรแล้วอย่างที่ผมเล่าให้พี่น้องฟังเมื่อเช้าชายชราคนหนึ่งเดินผ่านหน้าบ้านคนหนุ่มนะครับคนหนุ่มก็บ่นบอกว่าโอ้อยากมีตังค์อยากรวยอยากรวยอยากรวยอยากเป็นเศรษฐีอยากมีเงินล้านเงินแสนชายชราผู้นี้นะครับเดินผ่านทุกวันก็ได้ยินทุกวันนะครับแล้ววันหนึ่งเขาชายหนุ่มคนนี้เปิดประตูมาเจอหน้ากับชายชราคนนี้ชายชราคนนี้ก็เลยบอกว่าคุณเป็นเจ้าหนุ่ม
เจ้ามีสิ่งที่มีค่ามากกว่าเงินทองเขาก็บอกว่าอะไรจะมีค่าเท่ามากกว่าเงินทองชายชราคนนี้บอกว่าดวงตาของท่านดวงตาของท่านมีค่ามากกว่าเงินทองเพราะอะไรครับชายชราคนนี้ตาบอดชายชราคนนี้ตาบอดมากกว่า30 ปีดังนั้นสิ่งที่ชายชราคนนี้ต้องการก็คือว่าอะไรครับการมองเห็นครับดังนั้นสิ่งที่มีค่าในชีวิตของเรามีครบพระเจ้าให้เรานับพระพรนะครับสิ่งที่เรามีอยู่มันมีครบขอบคุณพระเจ้าที่เรายังใช้ชีวิตได้เป็นปกตินี่แหละครับเป็นพระพรของพระเจ้าให้เรานับทุกวันขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้อากาศกับเราหายใจก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องสรรเสริญพระเจ้าโอ้พระเจ้ายิ่งใหญ่มากเมื่อเราเรียนรู้จากพระเจ้าแล้วพระเจ้ายิ่งใหญ่มากและในวันนี้เราก็ประกอบพิธีมหาสนิทก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องสรรเสริญพระเจ้ามากยิ่งขึ้นเพราะอะไรครับพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเราทั้งหลายเพื่อคนบาปอย่างเราจะมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์พี่น้องครับเราจะต้องมีท่าทีแห่งการสรรเสริญเป็นประจำทุกวันการสรรเสริญก็คือการร้องเพลงสดุดีถวายแด่พระเจ้าโอ้ร้องเพลงผิดคีย์เหรอโอ้พระเจ้ามารับร้องเพลงไม่ถูกพระเจ้ามารับแม้ว่านักดนตรีปฏิเสธแต่พระเจ้ารับอาเมนนะพระเจ้ารักแล้วก็รับพวกเราด้วยอาเมนพระเจ้ารับแม้ว่าเราร้องเพลงโอ้สรรเสริญพระเจ้าก็ร้องเพลงให้เป็นแบบฉบับของเราเถิดขอบคุณพระเจ้าให้เป็นแบบฉบับของเราผมชอบร้องเพลงบทใหม่นะครับเพลงบทใหม่ก็คือเพลงที่ออกมาจากใจเดี๋ยวนั้นเวลานั้นไม่มีการเตรียมร้องออกมาโอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้านี่คือเพลงบทใหม่ที่พระเจ้าต้องการแต่เพลงที่เขาแต่งมาอย่างเพลงที่เราร้องเนี่ยแต่พระเจ้าเพลงเขาแต่งมาเราก็ใช้เป็นสื่อในการที่จะสรรเสริญพระเจ้าเพราะอะไรครับเหมือนเพลงสดุดีบางทีเราร้องเพลงสดุดีถวายอะไรครับถวายกษัตริย์ของแผ่นดินถูกไหมครับก็จะเป็นสื่อออกไปสู่ดังนั้นเพลงที่เขาแต่งมาก็เป็นสื่อที่จะนำเราเข้าไปถึงพระเจ้าเพราะว่าอะไรครับปากของเราได้สรรเสริญพระเจ้าและก็ยิ่งไปกว่านั้นเวลาเราร้องเพลงร้องอย่างเดียวไม่ได้นะครับเวลาดนตรีทำนองก็ขอให้เราอธิษฐานของพระเจ้าโอ้พระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าผู้บริสุทธิ์บอกความดีของพระเจ้าบอกความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าไปแล้วพระเจ้าจะได้รับเกียรติก็คือว่าพระเจ้าชอบให้ลูกของพระองค์สรรเสริญเพราะอะไรครับพระเจ้าจะทำงานใหญ่กับคนเหล่านี้ได้พระเจ้าไม่ได้ต้องการคำชมนะครับแต่พระเจ้ารู้ว่าสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าจะทำงานผ่านลูกของพระองค์ได้คือลูกของพระองค์จะต้องสรรเสริญจะต้องทำหน้าที่ที่พระองค์บอกไว้และพระองค์ก็จะทำกิจของพระองค์การสรรเสริญแม้ว่าเราร้องเพลงไม่ได้เราไม่ต้องกลัวนะครับให้เราได้อธิษฐานต่อสรรเสริญพระเจ้าเพลงของพระเจ้าจะต้องอยู่ในใจของเราอาเมนไหมผมก็คิดเหมือนกันนะเวลาตอนมาเป็นคริสเตียนใหม่ๆทำไมคริสเตียนร้องแต่เพลงก็ร้องเพลงอะไรก็ร้องเพลงพออ่านบางทีพอเรียนรู้อ่านบางทีมาพระเจ้าชอบเสียงเพลงเพราะว่าเสียงเพลงมันทำให้พระเจ้ากำหนดมาอยู่แล้วพระเจ้าให้เสียงเพลงเป็นการสื่อที่จะเชื่อมโยงกับพระเจ้าทำให้มนุษย์ไปถึงพระเจ้าได้พระเจ้าชอบเสียงเพลงพระเจ้าชอบเสียงสรรเสริญแต่มนุษย์ได้รับอิทธิพลจากมารร้ายซึ่งเมื่อก่อนลูซิเฟอร์สรรเสริญพระเจ้าเป็นนักนมัสการพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าอยู่ในสวรรค์นะครับแต่นำเป็นผู้นำนมัสการแต่ปรากฏว่ามันเห็นทุกคนสรรเสริญพระเจ้ามันพาทูตสวรรค์สรรเสริญพระเจ้าปรากฏว่าทูตสวรรค์สรรเสริญแต่พระเจ้าพอมันโดดเด่นขึ้นมามันเป็นผู้นำนมัสการมันก็เลยอยากให้ทูตสวรรค์องค์อื่นน่ะได้สรรเสริญตัวของเขาเองก็เลยเป็นไงฮะเป็นที่มาของการกบฏแล้วก็พระเจ้าก็ขับออกมาจากสวรรค์ลงมาแล้วก็มันก็นำบทเพลงที่เคยสรรเสริญพระเจ้าอยู่ในสวรรค์เอามาครอบงำจิตใจของคนในสังคมอันนั้นจึงมีเพลงจึงมีอิทธิพลกับมนุษย์เราจนถึงปัจจุบันไปงานศพก็ต้องเปิดเพลงนะครับไปงานแต่งต้องเปิดเพลงนะครับไปงานเสียใจก็ต้องเปิดเพลงนะครับเดี๋ยวนี้โรงพยาบาลต่างๆโรงพักเปิดเพลงนะครับโทรไปหมดไปห้างอะไรก็ดังนั้นมนุษย์ขาดเสียงเพลงไม่ได้เสียงเพลงจึงเป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการ
แต่เราจะต้องใช้เสียงเพลงให้ถูกต้องนะครับก็คือเสียงเพลงในการสรรเสริญจะทำให้เราสามารถได้รับการอวยพรจากพระเจ้าอาเมนไหมครับขอบคุณพระเจ้าเราจะต้องสรรเสริญพระเจ้าอยู่ทุกวันนะครับแล้วก็ประการที่สองเราจะต้องมอบความไว้ใจของเราไว้กับพระเจ้าอย่าไว้ใจมนุษย์ข้อที่3ข้อที่4นะครับบอกไว้ว่าอย่าวางใจในเจ้านายในบุตรมนุษย์ซึ่งไม่มีความช่วยเหลือในตัวเขาเมื่อลมหายใจของเขาพรากไปเขาก็กลับเป็นดินพี่น้องครับมนุษย์ก็คือมนุษย์เราจะฝากความไว้วางใจให้กับมนุษย์เป็นไปไม่ได้เหตุผลก็คือว่าเราวางใจในมนุษย์ไม่ได้เพราะว่าอะไรครับมนุษย์มีข้อจำกัดมนุษย์อ่อนแอไม่สามารถหนีจากความตายได้นี่คือเหตุผลของมนุษย์เลยก็คือว่าเราไม่ควรฝากชีวิตและฝากความไว้วางใจของเราไว้กับมนุษย์รวยขนาดไหนรุ่งขนาดไหนก็หนีความตายไม่พ้นไปรักษาอยู่ที่ต่างจังหวัดหรือว่าไปโรงพยาบาลที่ดีที่สุดก็หนีความตายไม่พ้นแต่สำหรับพระเจ้าแล้วพระองค์เป็นอมตะที่สามารถช่วยเราทั้งหลายได้ในทุกๆเรื่องอาเมนไหมครับพี่น้องมนุษย์ไม่สามารถยั่งยืนเป็นนิจได้มนุษย์หนีความตายไม่พ้นทุกคนต้องเผชิญกับความตายทุกคนต้องตายดังนั้นการวางใจในมนุษย์นั้นมีข้อจำกัดครับมนุษย์ไม่สามารถมีอำนาจช่วยเราให้รอดได้ความรอดเกิดจากพระเยซูคริสต์ผู้ที่เชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์จะรับชีวิตนิรันดร์อันนั้นจุดหนึ่งที่เราจะต้องวางใจในพระเยซูคริสต์ก็คือว่าเราได้รับอานิสงส์ในการที่จะรับพระพรจากความตายไปสู่ชีวิตนิรันดร์เราไม่ต้องไปชดใช้เวรใช้กรรมแต่พระองค์เป็นประตูที่นำเราไปสู่ความรอดดังนั้นเราจึงมั่นใจและวางใจในพระองค์มนุษย์สิ้นสุดก็ความตายนะครับจนรวยเก่งขยันขี้เกียจคนโง่บริสุทธิ์บาปคนหล่อคนสวยคนมีอำนาจคนไร้อำนาจก็ตายเหมือนกันดังนั้นในเช้าวันนี้อยากจะหนุนใจพี่น้องว่าวางใจพระเจ้าวางใจให้มากเราต้องจับประเด็นให้ถูกต้องจัดลำดับให้ถูกว่าพระเจ้ามาอันดับที่1ครอบครัวเป็นอันดับที่2งานรับใช้อันดับที่3นะครับแล้วก็งานในโลกนี้เป็นอันดับที่4เพราะว่าอะไรครับเพราะว่างานในโลกนี้ทำไปเดี๋ยวเราก็ให้นึกไว้ว่าเป็นงานอดิเรกเท่านั้นนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าการรักพระเจ้านั้นจะทำให้พระเจ้าสามารถอวยพรและก็เพิ่มเติมในสิ่งที่เราทำได้แต่ถ้าเราจัดลำดับไม่เป็นนะครับเราอาจจะมีปัญหานะครับเพราะอะไรครับเดี๋ยวเราจัดเอาพระเจ้าไปไว้ที่4แล้วก็เอางานในโลกนี้เอาไว้ที่1เนี่ยมันทำเป็นการจัดลำดับที่ไม่ถูกต้องเพราะอะไรครับเอาพระเจ้าแล้วพระเจ้าจะอวยพรได้ไงพระเจ้ารอลำดับที่4กว่าจะขึ้นมาลำดับที่1พระเจ้าจะอวยพรได้ไงต่อคิวที่4อยู่เนี่ยดังนั้นให้พระเจ้าเป็นที่1แล้วพระพรจะไหลลงมาสู่ชีวิตของเราสู่ครอบครัวสู่การงานสู่การรับใช้สู่นี่คือให้พระเจ้าเป็นที่1แต่ถ้าเราให้พระเจ้าเป็นที่รองหรือว่าเป็นที่4สุดท้ายหรือว่าเป็นที่10อันนี้พระเจ้าจะไม่สามารถอวยพรได้อันนี้หมายถึงว่าเอาพระเจ้าไว้บนหิ้งนะครับแล้วก็พอเดือดร้อนค่อยไปหาพระเจ้าอันนี้ไม่ได้นะพระเจ้าอยู่กับเราพระเจ้าจะอวยพรเราและพระเจ้าต้องการให้เราทั้งหลายให้พระองค์เป็นที่1พระเยซูบอกว่าจงรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิดของท่านและจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองนี่คือบัญญัติ2ข้อทำได้ไหมครับ5ข้อยังทำยากอยู่เลย2ข้อเราทำได้ครับเพราะว่าพระเยซูจะประทานกำลังให้กับเราเห็นไหมครับพี่น้องดังนั้นสิ่งที่อยากจะหนุนใจพี่น้องก็คือว่าให้ท่านมอบความไว้วางใจให้กับพระเจ้าเรามีพ่อแม่ญาติพี่น้องเรามีเพื่อนฝูงเรามีสังคมเรามีคนรู้จักเรามีที่ปรึกษาครูบาอาจารย์เรามีคนเหล่านี้แต่ทุกคนก็เป็นมนุษย์มีข้อจำกัดดังนั้นเราสามารถปรึกษาพูดคุยได้แต่การฝากชีวิตของเราไว้กับใครเราต้องคิดอย่าฝากชีวิตไว้กับมนุษย์แต่จงฝากชีวิตไว้กับพระเจ้าผู้ที่สามารถอวยพรและก็ช่วยท่านทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้าได้พี่น้องครับมีหลายคนวางใจในคนเก่งคนมีอำนาจเวลามีอะไรก็ไปหาคนเก่งไปหาคนมีอำนาจไปหาคนมีเกียรติก็เลยไปฝากนั่นฝากนี่แต่เขาลืมอย่างหนึ่งในฐานะที่เราเป็นลูกของพระเจ้าเราจะต้องฝากพระเจ้าไว้ก่อนไม่ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเราจะมีอะไรที่จะต้องแก้ไขหรือว่าดำเนินเราจะต้องฝากเรื่องไว้กับพระเจ้าก่อน
อันดับแรกเลยคือฝากเรื่องไว้กับพระเจ้าถ้าเราอยากให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งทุกเรื่องที่สำคัญเราจะต้องเข้าหาพระเจ้าก่อนผมกำลังเรียนรู้นะครับว่าทุกเรื่องที่สำคัญในชีวิตของผมเข้าหาพระเจ้าก่อนผมจะไม่ปล่อยให้มันให้เรื่องพระเจ้าเป็นรองจากสิ่งอื่นผมจะเข้าหาพระเจ้าก่อนเพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าผมให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งพระเจ้าจะช่วยแก้ไขทุกเหตุการณ์ต่างๆได้พี่น้องครับมีหลายคนยึดติดกับคนที่มีอำนาจวางใจกับมนุษย์แต่สุดท้ายเขาก็ได้รับความล้มเหลวกลับมาแต่ถ้าเราวางใจในพระเจ้าอดทนหน่อยต่อสู้หน่อยแล้วก็ยืนหยัดหน่อยคำตอบจะมาดังนั้นอย่างที่ผมบอกเมื่อเช้านะว่าคำตอบจะมากี่วันครับ3 วันเวลาเราอธิษฐานเป็นไงครับพระเยซูเป็นไงครับเราจะต้องเป็นสาวกร่วมแบกกางเขนก่อนนะเราต้องอดทนก่อนนะเวลาเราอธิษฐานหรือว่าฝ่าฟันกับอุปสรรคต่างๆเราจะต้องอดทนเข้มแข็งก่อนนะแบกกางเขนไปกับพระองค์ก่อนแล้วก็เมื่อแบกกางเขนเสร็จเราก็ต้องไปถูกตรึงบนไม้กางเขนก่อนนะและ3 วันนั้นเราจะมีชัยชนะและเราจะเห็นคำตอบอันนั้นที่ผมกำลังสื่ออย่างนี้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าหลายคนขาดความอดทนเวลาขอจากพระเจ้าก็ขอเดี๋ยวนั้นต้องได้เดี๋ยวนั้นเวลาอยากจะเอากับพระเจ้าเดี๋ยวนั้นเจาะพระเจ้าโอ้พระเจ้าบังคับพระเจ้าเลยนะดังนั้นผมอยากจะหนุนใจให้พี่น้องมีความอดทนไว้วางใจในพระเจ้าแผนการของพระองค์นั้นดีที่สุดแล้วเยี่ยมที่สุดแล้วดังนั้นขอพระเจ้าช่วยท่านนะครับอย่าวางใจในตัวเองเพราะว่าตัวเองมนุษย์เรานะครับมีความต้องการมีกิเลสมีตัณหาต่างๆนะครับมีความต้องการหลายอย่างแต่เราก็เลยต้องตรึงตัวเองไว้กับบนกางเขนร่วมกับพระเยซูคริสต์แล้วก็รับชีวิตใหม่เข้ามาฝากชีวิตไว้กับพระองค์อันนั้นจงเฝ้าระวังเพราะว่าเราไม่รู้ว่ากำหนดหรือว่าโมงแห่งที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาตอนไหนจงเฝ้าระวังจงระมัดระวังตัวเองให้ดีนะครับอย่าไว้วางใจในมนุษย์แต่จงวางใจในพระเจ้าประการที่3นะครับจงมอบความวางใจของท่านไว้กับพระเจ้าประการที่2คืออะไรครับอย่ามอบความไว้วางใจไว้กับมนุษย์ประการที่3คือจงมอบความไว้วางใจให้กับพระเจ้าข้อที่5ถึงข้อที่10นะครับคนที่อุปถัมภ์เขาคือพระเจ้าดังนั้นคนที่อุปถัมภ์เราคือพระเจ้าอาเมนไหมครับคนที่จะอวยพรเราไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นพระเจ้าความหมายของการไว้วางใจก็คือว่าเชื่อพึ่งพาพึ่งพิงเชื่อใจและมั่นใจไม่หวั่นไหวพระเยซูคริสต์ตรัสกับสาวกว่าถ้าเจ้าเชื่อเจ้าจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในยอห์นบทที่11ข้อที่40การอัศจรรย์จะเกิดขึ้นมาพร้อมกับการเชื่อและไว้วางใจความเชื่อในที่อื่นไม่มีนะครับการวางใจในพระเจ้าจะทำให้เราเกิดมีอนาคตที่ดีขึ้นแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงถ้าเรามีความเชื่อและมั่นใจในพระเจ้าพระองค์จะทำงานได้ถ้าเรามีความกลัวและเราไม่เข้าหาพระเจ้าพระองค์ทำงานไม่ได้นะครับดังนั้นสิ่งแรกเลยก็คือว่าถ้าท่านมอบความไว้วางใจกับพระเจ้าพระองค์สามารถอวยพรเราได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับพระองค์สามารถช่วยเราได้เพราะว่าพระองค์เป็นอะไรครับพระคัมภีร์บอกว่าข้อที่6ผู้ได้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกทะเลและบรรดาสิ่งของที่อยู่ในนั้นผู้ทรงรักษาความสัตย์สุจริตไว้เป็นนิจพี่น้องครับพระเจ้าของเราไม่ค่อยยิ่งใหญ่นะครับแค่สร้างโลกและสร้างมนุษย์เพียงพอที่เราจะสามารถไว้วางใจในพระองค์ได้ไหมครับอาเมนพระเจ้าสร้างฟ้าสวรรค์และยิ่งใหญ่มากดังนั้นเราทั้งหลายสามารถวางใจในพระองค์ได้อาเมนไหมครับพี่น้องขอบคุณพระเจ้าอยากหนุนใจพี่น้องนะครับในเช้านี้ก็คือว่าต้องเลิกพึ่งในตัวเองการเลิกพึ่งในตัวเองหมายถึงว่าทุกเรื่องเข้าหาพระเจ้าอธิษฐานก่อนแล้วค่อยตัดสินใจไม่ใช่ว่าเราจะไม่ฟังตัวเองนะครับเราต้องฟังตัวเองเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราอยู่ในร่างที่เป็นมนุษย์มีความจำกัดหลายอย่างดังนั้น
เมื่อเรามีปัญหาสิ่งภาพบางอย่างที่จะบอกเราว่าเราให้ความสำคัญใครเป็นอันดับแรกก็คือถ้าเราให้ความสำคัญพระเจ้าเป็นอันดับแรกเราจะเข้าพระเจ้าแล้วพระองค์แล้วนั่นเองจะเป็นภาพที่ว่าเราให้ความสำคัญพระเจ้าเป็นที่แต่ถ้าเราให้ความสำคัญพระเจ้าเป็นอันดับสุดท้ายอย่างที่ผมได้กล่าวมาอันนี้เราไม่ได้ให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งแต่เราให้พระเจ้าเป็นรองดังนั้นชีวิตของเราต้องให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งอย่าพึ่งมนุษย์มีอะไรก็พึ่งแต่มนุษย์มีอะไรก็คิดถึงแต่มนุษย์อันนี้เป็นลักษณะของการไม่ต่อสู้ถ้าเราเป็นนักสู้นะครับเราจะพึ่งพระเจ้าจนสุดใจแม้ว่าเราจะเจ็บป่วยถึงที่สุดพึ่งพาพระเจ้าจนสุดใจถ้ามันไม่หายก็อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าถ้ามันหายก็ขอบคุณพระเจ้าเอาแบบจนสุดใจแล้วเราจะพบเลยว่าการต่อสู้ของเรานั้นเรามีกำลังได้โดยพระเจ้าเราไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าพระเจ้าไม่ทิ้งเราให้ต่อสู้เพียงลำพังนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อที่ 6พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อไม่มีมนุษย์คนใดสัตย์ซื่อเท่ากับพระเจ้าเลยพระเจ้าของเราสัตย์ซื่อและไม่เปลี่ยนแปลงด้วยพระองค์รักเราอย่างไงพระองค์รักเราอย่างนั้นวันนี้พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลงพระองค์ทรงช่วยเราพระองค์ทรงนำเราพระองค์บอกว่าพระองค์จะทรงช่วยเราให้เกิดผลดีในทุกสิ่งพระองค์จะทำนะครับขอบคุณพระเจ้าก็อยากจะหนุนใจให้พี่น้องวางใจในพระเจ้ามากข้อที่ 7นะครับบอกว่าผู้ทรงประกอบความยุติธรรมให้แก่คนที่ถูกบีบบังคับผู้ที่ประทานอาหารแก่คนที่หิวพระเจ้าจะช่วยเหลือคนที่ถูกบีบบังคับถูกกดดันถูกทำร้ายและมีบาดแผลคนที่มีความทนทุกข์มีความทุกข์ทรมานต้องต่อสู้กับลำบากพระเจ้าจะช่วยคนเหล่านี้ถ้าคนเหล่านี้ร้องทูลกับพระเจ้าการวางใจในพระเจ้าคือการเข้าหาพระเจ้าและบอกกับพระเจ้าว่าต้องการช่วยเหลือจากพระองค์เราจะสามารถได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าพระเจ้าจะไม่ให้ผู้ที่อยู่ในพระองค์นั้นต้องขอทานพระองค์จะให้เราอิ่มไปด้วยอาหารฝ่ายวิญญาณพระคัมภีร์บอกว่าอะไรครับผู้ประทานอาหารแก่คนที่หิวท่านหิวไหมครับหิวพระวจนะหิวแผ่นดินของพระเจ้าพระเจ้าจะให้ท่านอิ่มเพราะว่าอะไรครับก่อนที่เราจะไม่เชื่อพระเจ้าเราเหมือนกับขาดบางอย่างเราต้องการแสวงหาบางอย่างแต่เมื่อเรามาเจอพระเจ้าเรามารับพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระผู้ช่วยเราอิ่มครับเรามีสันติสุขเรามีความอิ่มเอิบใจเรารู้สึกว่าเรามีความหวังเรามีรอยยิ้มเรามีกำลังใจเรามีชีวิตในการกำลังใจที่จะเดินต่อไปนี่คือเราอิ่มนี่คือความอิ่มใจเรามีสันติสุขเรารู้สึกว่าทางเดินนี่มันใช่แน่นอนนี่คือความอิ่มของชีวิตฝ่ายวิญญาณพี่น้องครับพระเจ้าจะประทานสิ่งนี้ให้กับท่านและก็พระเจ้าจะนำเบิกตาคนที่ตาบอดหมายถึงว่าคนที่ไม่พบกับแสงสว่างพระองค์จะช่วยคนให้มาถึงพระองค์อีกมากมายนะครับแล้วก็พระองค์จะช่วยแบกภาระพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์จะช่วยแบกภาระจะยกชูคนที่ต่ำแล้วก็จะอวยพรคนที่เป็นผู้ชอบธรรมและจะเฝ้ามองคนต่างด้าวดูแลชูลูกกำพร้าพ่อและหญิงม่ายพระองค์จะไม่เพิกเฉยต่อคนเหล่านี้เพราะว่าในสมัยก่อนคนเหล่านี้นะฮะทั้งลูกกำพร้าแล้วก็หญิงม่ายต่างๆก็จะเป็นที่อะไรครับเป็นที่น่าสงสารในช่วงเวลานั้นมากอันนั้นพระองค์จะไม่ทอดทิ้งพระองค์จะไม่ทอดทิ้งบรรดาผู้ที่เดือดร้อนบรรดาผู้ที่มีความต้องการช่วยเหลือพระองค์จะไม่ทอดทิ้งพระองค์จะช่วยนี่คือคำสัญญาของพระองค์ที่พระองค์ต้องการยืนยันกับเราว่าพระองค์จะช่วยเราตลอดกาลนานขอบคุณพระเจ้าและก็ข้อที่ 10นะครับได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าพระเจ้าผู้ทรงครอบครองแผ่นดินพระเจ้าจะทรงครอบครองทุกชั่วชาติพันธุ์และพระคัมภีร์สุดท้ายบอกว่าอะไรครับจงสรรเสริญพระเจ้าเถิดพระคัมภีร์ทั้งหมดนี้กำลังพูดถึงเลยครับความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่เราควรจะเข้ามาพึ่งพาและไว้วางใจในพระองค์อย่าพึ่งพาในกำลังของมนุษย์อย่าพึ่งพาในสติปัญญาความรอบรู้ของมนุษย์แต่จงพึ่งพาในพระเจ้าจงแสวงหาพระเจ้าจงละทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็แสวงหาพระเจ้าอย่างสุดใจแล้วท่านจะได้รับการช่วยกู้จากพระเจ้าพระเจ้าไม่ทอดทิ้งเราเพราะว่าพระเจ้ารักเราพระเจ้าปรารถนาที่จะอวยพรชีวิตเราน้องครับแม้ว่าเราเองอาจจะมีความ
ลำบากอยู่บ้างความกดดันอยู่บ้างในชีวิตแต่ขอให้เราวางใจในพระเจ้าแล้วเราจะผ่านได้แต่ท่านจะต้องเลือกที่จะเชื่อฟังพระเจ้าเชื่อฟังตามพระวจนะอย่างเคร่งครัดพระองค์บอกให้เราวางใจเราก็ต้องบังคับใจว่าจงวางใจในพระเจ้าถ้าเรารู้สึกสงสัยหรือว่าวุ่นง่านใจหรือว่ามีความกังวลกระวายบอกกับตัวเองจงวางใจในพระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่างานของเจ้าคือวางใจในเราวางใจในพระเยซูไม่ต้องกลัวนะครับพระเจ้าจะจัดเตรียมหนทางแต่ความเป็นมนุษย์ก็เป็นเรื่องปกตินะครับโอ้เดี๋ยวมันไม่ทันเดี๋ยวมันไม่ได้เดี๋ยวมันไม่มาเดี๋ยวมันเป็นไงครับกังวลกระวายอยู่นั่นแหละแต่ถ้าเราเข้าหาพระเจ้าสงบนิ่งแต่ถ้าเอาพระเจ้ามาอ้างนะครับพอทำอะไรไม่สำเร็จเดี๋ยวพระเจ้าจะมาอันนี้ไม่ได้นะเราจะต้องทำในส่วนของเราทำเต็มกำลังของเราที่สุดก่อนแล้วพระเจ้าจะช่วยชาวเทสโลนิกานะครับเขาไม่ทำงานอะไรเลยครับเขารอพระเจ้าเสด็จมานะครับจนถึงณบัดนี้กี่พันปีพระเจ้ายังไม่มาเลยครับตอนนี้ตายไปกี่ชั่วอายุคนแล้วเนี่ยยังไม่มาเลยนะครับอย่าให้เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราเอาพระเจ้ามาอ้างพอเราไม่ทำอะไรไม่อย่างเช่นเราจะต้องไปติดต่อประสานงานพอเราไม่ติดต่อประสานงานเราก็บอกว่าเดี๋ยวพระเจ้าจะช่วยต้องไม่ช่วยนะครับเราต้องทำก่อนนะครับแล้วพระเจ้าจะช่วยหน้าที่ของเราคือทำก่อนแล้วพระเจ้าจะช่วยถ้าเราจะทำงานให้เสร็จในกระดาษนี้นะเราบอกว่าโอ้เรายังไม่ทำอะไรหรอกเดี๋ยวพระเจ้าจะเสกให้มีตัวหนังสือขึ้นมาเป็นไปไม่ได้นะครับเราจะต้องจับปากกาแล้วก็อะไรครับเขียนไปก่อนตามความคิดของเราแล้วพระเจ้าก็จะใส่สติปัญญาเข้าไปลงไปในนี้พี่น้องมองเห็นภาพนะอันนั้นเราจะต้องทำหน้าที่ของเราก่อนบางคนบอกว่าโอ้ไม่ทำหรอกเดี๋ยวพระเจ้ามาก่อนเดี๋ยวพระเจ้าจะเนรมิตให้เกิดขึ้นมาพระเจ้ายังสร้างโลกด้วยความเชื่อเลยจะต้องเสกปิ้งขึ้นมาไม่ได้นะครับความคิดอย่างนี้ตกของนะครับก็คือว่าไม่ใช่ความคิดของพระเจ้าดังนั้นพี่น้องครับเราจะต้องมีความอดทนนะครับบางอย่างบางสถานการณ์เราต้องมีความอดทนนะครับเหมือนกับเรื่องหนึ่งนะครับก็คือว่าหอยมุกนะครับถ้าเรารู้จักหอยมุกนะครับหอยมุกสวยไหมสวยดังนั้นมีเรื่องบอกว่าอะไรหอยมุกนั้นถ้ามันอยู่เฉยๆนะมันก็จะไม่เกิดเขาเรียกว่าเกิดคุณค่าหรือว่าเกิดความวิจิตรงดงามขึ้นมาเขาบอกว่าหอยมุกถ้าอยู่เฉยๆมันไม่มีความวิจิตรขึ้นมาแต่จะต้องมีเศษหินอะไรต่างๆที่จะตกเข้าไปในตัวหอยที่ทำให้อะไรครับทำให้เกิดความระคายเคืองและก็ความเจ็บปวดบ้างและก็จากประสบการณ์เขาบอกว่าเมื่อเศษหินอะไรต่างๆเข้ามาในตัวหอยแล้วหอยมุกเนี่ยมันก็จะระคายเคืองแล้วมันจะเจ็บปวดแล้วมันจะหลั่งสารหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดความงดงามทำให้หอยมุกเนี่ยเกิดความงดงามแล้วก็หินที่ลงไปนั้นก็จะกลายเป็นความงดงามที่เกิดขึ้นร่วมกันกับหอยมุกด้วยนะอันนี้ผมก็เพิ่งรู้นะเพราะผมศึกษาข้อมูลมาใช่บางครั้งก่อนที่เราจะเป็นสิ่งที่มีคุณค่างดงามนะครับบางทีพระเจ้าจะใส่ความทุกข์ความเจ็บปวดให้กับเราในสถานการณ์ปัญหาต่างๆให้กับเราเพื่อจะสอนให้เราเรียนรู้ที่จะพึ่งพาตัวเองมีคำหนึ่งนะครับบอกว่าเขาเป็นฐานผ่านเป็นเพชรเพชรมันก็เกิดขึ้นจากอะไรครับมันก็เกิดขึ้นจากคาร์บอนเนี่ยเขาเป็นฐานผ่านเป็นเพชรแล้วผมก็คิดถึงก่อนที่จะไปเป็นเพชรได้มันก็ต้องเป็นฐานจากชีวิตที่ธรรมดาก็คือไม่มีคุณค่าฐานแล้วก็มีคุณค่าโยนเพื่อนเคยโยนนะเคยโยนฐานให้นะผมก็ไม่รู้ว่ามันโยนได้ทำไมผมก็ไปรับแล้วมันก็บอกผมว่าเป็นคนไม่เอาฐานผมก็เลยเกี่ยวให้ก็เลยนึกขึ้นได้มันกำลังว่าเราว่าเป็นคนไม่เอาฐานดังนั้นก่อนที่เราจะเป็นเพชรนะครับมันก็เป็นฐานมาก่อนเขาเรียกว่าชีวิตเราอาจจะไม่มีคุณค่ามาก่อนแต่เมื่อเรามาอยู่ในพระเจ้าชีวิตของเราก็เป็นเพชรเพราะว่าก็ต้องผ่านกระบวนการก่อนจะเป็นเพชรก็ต้องผ่านกระบวนการเจรไนในความเจ็บปวดในปัญหาต่างๆแล้วมันจะเป็นเพชรงามที่ทุกคนมองเห็นแล้วคุณค่ามากดังนั้นถ้าเราอยากเป็นเพชรที่งดงามนะครับก็อย่าปฏิเสธปัญหาหรือว่าอุปสรรคการสร้างของพระเจ้าของพระเจ้าช่วย
พระเจ้าให้เราอธิษฐานร่วมกันพระบิดาเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับในเช้านี้พระวจนะแล้วก็ถ้อยคำของพระองค์ที่ได้สอนเราให้เราเรียนรู้จากการไว้วางใจในพระเจ้าที่เราจะไม่วางใจในมนุษย์วางใจในตัวเองแต่เราจะไว้วางใจในพระเจ้าเพราะเราเชื่อว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้นำและทรงเป็นผู้ช่วยเราทุกเวลาทุกสิ่งที่เรากระทำนั้นโอ้พระองค์ทรงทราบและทรงรู้ขอฝากชีวิตของเราไว้กับพระองค์ขอพระเจ้าทรงช่วยที่เราทั้งหลายจะเรียนรู้และมอบความไว้วางใจไว้กับพระองค์ขอพระเจ้าทรงนำที่เราจะไม่พึ่งพาเป็นมนุษย์แต่เราพึ่งพาในพระเจ้าและเราจะพึ่งกำลังที่มาจากพระองค์ขอพระเจ้าทรงนำเราให้เข้าใกล้ชิดกับพระองค์เพื่อเราจะสามารถพบกำลังสติปัญญาและความรู้ความเข้าใจในพระองค์ในการดำเนินชีวิตขอพระเจ้าทรงป้องดูแลพวกเราอย่างใกล้ชิดขอจึงอธิษฐานขอขอบคุณพระองค์สำหรับในการเข้ามาตั้งแต่เช้าจนกระทั่งถึงเวลานี้ที่เราจะแยกย้ายกันขอพระเจ้าทรงอำนวยพรให้ทุกสิ่งที่เรากระทำนั้นเป็นที่ถวายเกียรติยศแด่พระองค์เราจึงกราบและอธิษฐานทูลขอและฝากเรื่องทุกสิ่งไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนให้เราลุกขึ้นยืนร่วมกันครับเราจะสรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพรครับสรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพรสรรเสริญพระเจ้าเหล่าราชากรสรรเสริญองค์พระบิดาพระบุตรสรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์อาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ